ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะกดเลยตอนโทรศัพท์มือสองในแอปหนึ่งโดยกดสั่งซื้อมาเพราะราคาถูกเกินกว่าจะปฏิเสธได้เฮ้ยสภาพดีขนาดเนี้ยขายแค่1,500เองเหรอว้าวก็แค่ของมือสองเราไม่กลัวอะไรหรอกฟ้อยสั่งเลยดีกว่าราคาถูกขนาดเนี้ย